กว่า10ปีในประวัติศาสตร์อังกฤษมีเรื่องหนึ่งที่ทั้งน่าตื่นเต้นและน่าประหลาดใจคือเรื่องราวของกษัตริย์ริชาร์ดที่3ผู้ซึ่งในตำนานระบุไว้ชัดเจนว่าพระศพถูกทิ้งและสูญหายไปในแม่น้ำแต่ทว่าหลังจากนักวิจัยตั้งข้อสงสัยจนนำไปสู่การค้นพบพระศพที่แท้จริงได้ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในบันทึกประวัติศาสตร์คลิปนี้จะพาทุกคนไปพบกับวิธีการติดตามร่องรอยและวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่เผยความจริง500ปีที่ถูกฝังกลบไว้ใต้พื้นคอนกรีตในกษัตริย์ใต้ลานจอดรถการค้นพบที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ 1. ตำนานที่กลายเป็นจริงเส้นทางแห่งการค้นหาตำนานท้องถิ่นที่เล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่19บอกว่าพระศพของกษัตริย์ริชาร์ดที่3ถูกขุดขึ้นมาจากหลุมศพโดยฝูงชนที่โกรธแค้นในช่วงการปฏิรูปศาสนาและถูกโยนลงแม่น้ำโซอาอย่างไร้เกียรติจนมีการสร้างป้ายหินในปี 1865 ใกล้กับสะพานโบเพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงตำนานนี้เรื่องเล่าดังกล่าวมีอิทธิพลอย่างมากจนทุกคนเชื่อว่าพระศพของกษัตริย์องค์สุดท้ายที่สิ้นพระชนม์ในสนามรบแห่งนี้หายสาบสูญไปแล้วแต่ตั้งแต่ปี 1920 เป็นต้นมานักวิจัยหลายคนเริ่มตั้งคำถามกับตำนานนี้ชาร์ลส์ ปิลสันเชื่อว่าพระศพของริชาร์ดยังคงอยู่ใต้ดินบริเวณถนนเกรฟไฟอาร์หรือใต้อาคารที่ตั้งอยู่แถวนั้นและในปี 1975 ออเดอร์สเตรนสมาชิกของสมาคมริชาร์ดที่3ได้ตีพิมพ์บทความที่ระบุชัดเจนว่ากษัตริย์องค์นี้ถูกฝังอยู่ใต้ลานจอดรถเกรฟไฟอาร์และด้วยความเชื่อมั่นนี้เธอพยายามผลักดันให้มีการขุดค้นพื้นที่ดังกล่าวนานหลายทศวรรษแต่ไม่ประสบความสำเร็จจนกระทั่งฟิลิปปาแลงลี่สมาชิกสมาคมริชาร์ดที่3คนสำคัญได้เดินทางมาที่ลานจอดรถแห่งนี้ในปี 2005 ขณะที่เธอกำลังสำรวจพื้นที่เธอรู้สึกอย่างแรงกล้าว่าเธออยู่ถูกที่แล้วและแล้วเหมือนเวทมนต์สัญลักษณ์หนึ่งก็ปรากฏต่อหน้าเธอตัวอักษร R บนพื้นที่จอดรถแม้จะเป็นเพียงเครื่องหมายสำหรับที่จอดรถสำรองหรือ Reserve Parking แต่เธอรู้สึกว่านี่คือจุดที่ควรเริ่มขุดค้นในฤดูใบไม้ผลิปี 2011 ฟิลิปปาได้ติดต่อสภาเมืองเลสเตอร์และหน่วยบริการโบราณคดีของมหาวิทยาลัยเลสเตอร์เพื่อเสนอให้มีการขุดค้นลานจอดรถของกรมบริการสังคมเกรฟไฟอาร์โครงการได้รับเงินสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยเลสเตอร์สภาเมืองเลสเตอร์และที่น่าทึ่งที่สุดก็คือการระดมทุนระหว่างประเทศจากสมาชิกสมาคมริชาร์ดที่3ทั่วโลกซึ่งร่วมการบริจาคเงินมากกว่าครึ่งหนึ่งของงบประมาณทั้งหมด 2. โชคชะตาและความบังเอิญอันน่าทึ่งในวันที่ 25 สิงหาคม ปี 2012 นักโบราณคดีเริ่มลงมือขุดค้นวันนี้ไม่ใช่วันธรรมดาแต่เป็นวันครบรอบพอดี 527 ปีนับจากวันที่ริชาร์ดที่3ถูกฝังในปี 1485 ความบังเอิญแบบนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์อันน่าพิศวงเพราะแม้โครงการจะวางแผนการขุดค้นไว้นาน2 สัปดาห์และโอกาสที่จะพบหลุมศพนั้นเทียบได้กับการหาเข็มในมหาสมุทรแต่เพียงแค่6 ชั่วโมงหลังจากเริ่มขุดร่องแรกพวกเขาก็พบโครงกระดูกที่มีลักษณะพิเศษที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าคือโครงกระดูกนี้ถูกพบเพียงไม่กี่เมตรห่างจากตัวอักษร R ที่ฟิลิปปาแลงลี่เคยรู้สึกว่าเป็นสัญญาณบอกตำแหน่งในการสำรวจครั้งแรกของเธอเมื่อพิจารณาว่านักวรรณคดีมีงบประมาณแค่พอที่จะขุดพื้นที่เพียงเล็กน้อยของลานจอดรถทั้งหมดและต้องวางแผนอย่างรัดกุมการพบโครงกระดูกสำคัญในวันแรกของการขุดจึงเป็นเรื่องที่แทบไม่น่าเชื่ออีกหนึ่งความบังเอิญที่ทำให้การค้นพบครั้งนี้เกิดขึ้นได้คือการที่อาคารสมัยวิกตอเรียนที่สร้างทับพื้นที่นี้ในช่วงศตวรรษที่ 19 มีฐานรากที่อยู่เหนือโครงกระดูกเพียง 90 มิลลิเมตรเท่านั้นหากคนงานในสมัยนั้นขุดลึกหรือกว้างกว่านี้เพียงเล็กน้อยโครงกระดูกของริชาร์ดที่3อาจถูกทำลายหรือสูญหายไปอย่างสิ้นเชิงและประวัติศาสตร์หน้านี้อาจไม่มีโอกาสได้ถูกเขียนขึ้น 3. ชีวิตและความตายของกษัตริย์โครงกระดูกที่พบได้เปิดเผยเรื่องราวอันน่าทึ่งเกี่ยวกับชีวิตและความตายของริชาร์ดที่3หลักฐานที่เด่นชัดที่สุดคือกระดูกสันหลังที่มีความโค้งอย่างผิดปกติยืนยันว่าริชาร์ดเป็นโรคกระดูกสันหลังคดจริงแต่ไม่ได้เป็นคนหลังค่อมหรือมีแขนรีบดังที่วิลเลียมเชกสเปียร์และนักเขียนประวัติศาสตร์ยุคราชวงศ์ทิวดอร์บรรยายไว้หลักฐานนี้แสดงให้เห็นว่าเรื่องเล่าของทิวดอร์มีพื้นฐานความจริงบางส่วนแม้จะถูกขยายเกินจริงเพื่อวัตถุประสงค์ทางการเมืองการตรวจสอบโครงกระดูกยังเผยให้เห็นบาดแผลถึง11 จุดที่ริชาร์ดได้รับในช่วงใกล้เสียชีวิต
โดยไม่มีร่องรอยของการหายของแผลเลยแสดงว่าเกิดขึ้นระหว่างการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเขามีบาดแผลขนาดเล็กบนกะโหลกศีรษะหลายแห่งบาดแผลที่แก้มรอยตัดที่กรามและซี่โครงและบาดแผลรุนแรงบริเวณกระดูกเชิงกรานแต่บาดแผลที่น่าจะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตคือรอยฟันขนาดใหญ่ที่ด้านหลังศีรษะซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาถูกโจมตีอย่างรุนแรงนอกจากนี้ยังพบบาดแผลที่ก้นหลังจากเสียชีวิตแล้วซึ่งน่าจะเกิดจากการทำให้อับอายหลังจากการสิ้นพระชนม์หลุมฝังศพที่ขุดอย่างไม่เป็นระเบียบดูเหมือนจะถูกขุดอย่างเร่งรีบและสั้นเกินไปสำหรับร่างทำให้ร่างของกษัตริย์ถูกวางอย่างอึดอัดด้วยลำตัวและศีรษะถูกอัดชิดกับขอบหลุมไม่มีโลงศพและไม่มีหลักฐานว่าร่างถูกห่อด้วยผ้าห่อศพมือของเขาถูกไขว้ที่ข้อมือและวางเอียงเหนือด้านขวาของกระดูกเชิงกรานซึ่งมีความเป็นไปได้ว่ามือของเขาถูกมัดไว้และอาจไม่ได้ถูกแก้ออกหลังจากนำร่างลงจากม้าที่ขนร่างกลับมาที่เลสเตอร์สิ่งเหล่านี้ยืนยันเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ว่าริชาร์ดที่3ถูกฝังอย่างไม่สมเกียรติ 4. การพิสูจน์ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่การยืนยันว่าโครงกระดูกที่พบเป็นของริชาร์ดที่3จริงๆต้องอาศัยการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์หลายด้านการพิสูจน์ทางพันธุกรรมเป็นวิธีสำคัญในการยืนยันตัวตนของโครงกระดูกแต่การหาผู้ที่มีสายพันธุกรรมโดยตรงจากริชาร์ดที่3เป็นเรื่องยากเนื่องจากเขาไม่มีทายาทที่มีชีวิตรอดนักวิจัยจึงมุ่งเน้นไปที่การศึกษา DNA ไมโตคอนเดรียลที่ถ่ายทอดจากมารดาสู่บุตรทุกคนแต่มีเพียงบุตรสาวเท่านั้นที่สามารถส่งต่อไปยังรุ่นถัดไปได้ดังนั้นจึงต้องหาญาติสายตรงทางฝ่ายหญิงของริชาร์ดแม้จะต้องย้อนกลับไปหลายร้อยปีนักประวัติศาสตร์ที่ศึกษาริชาร์ดและครอบครัวมานานหลายปีได้ระบุตัวผู้หญิงคนหนึ่งชื่อจอยอิบเซนซึ่งเป็นทายาทสายตรงทางฝ่ายหญิงจากแอนแห่งยอร์กพี่สาวของริชาร์ดแต่เธอเสียชีวิตไปแล้วจึงได้ติดต่อบุตรชายของเธอไมเคิลอิบเซนแทนศาสตราจารย์เควินชูเรอร์แห่งมหาวิทยาลัยเลสเตอร์ยังได้ค้นพบญาติคนที่2คือเวนดี้ดาวดิกซึ่งเป็นญาติห่างๆของไมเคิลอิบเซนเพื่อเป็นการยืนยันความถูกต้องของการวิเคราะห์ทั้ง2คนเป็นญาติที่ห่างกันถึง14รุ่นและต่างสืบเชื้อสายมาจากแอนแห่งยอร์กและผลการตรวจสอบ DNA พบว่าทั้ง2คนมี DNA ไมโตคอนเดรียลตรงกันซึ่งยืนยันว่าแผนผังวงตระกูลถูกต้องและที่สำคัญที่สุดก็คือ DNA ของพวกเขาตรงกับ DNA ที่สกัดได้จากโครงกระดูกด้วยอีกวิธีหนึ่งในการยืนยันอายุของโครงกระดูกก็คือการทดสอบคาร์บอน14ซึ่งในที่สุดผลการทดสอบก็ยืนยันว่าโครงกระดูกมีอายุอยู่ในช่วงการสิ้นพระชนม์ของริชาร์ดพอดีการวิเคราะห์ DNA ยังเผยว่าริชาร์ดน่าจะมีตาสีฟ้าและผมสีบรอนซ์ในวัยเด็กซึ่งสามารถเข้มข้นขึ้นได้ตามอายุข้อมูลนี้ช่วยให้นักวิจัยเปรียบเทียบกับภาพวาดของริชาร์ดที่มีอยู่และพบว่าภาพวาดที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือภาพที่อยู่ในสมาคมนักวรรณคดีในลอนดอนที่รู้จักกันในชื่อภาพวาด Arch Frame Portrait 5. ข้อพิพาทและมรดกแห่งการค้นพบหลังการประกาศพบพระศพริชาร์ดที่3ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2013 เกิดข้อพิพาทรุนแรงเรื่องสถานที่ฝังพระศพมีการรณรงค์ให้นำพระศพไปฝังที่มหาวิหารยอร์กโดยได้รับลายเซ็นสนับสนุนกว่า 8,000 รายชื่อโดยสตีเฟน นิโคเลทายาทตระกูลริชาร์ดซึ่งอยู่ในกลุ่มพันธมิตรแพลนทาเจเนตอ้างว่ายอร์กเป็นบ้านทางกายภาพและจิตวิญญาณของกษัตริย์กลุ่มพันธมิตรแพลนทาเจเนตซึ่งประกอบไปด้วยญาติ15คนของริชาร์ดที่3จึงได้ขอให้มีการทบทวนทางกฎหมายเกี่ยวกับการตัดสินใจฝังพระศพในเลสเตอร์โดยเรียกร้องให้รัฐบาลต้องขอความเห็นจากบรรดาญาติก่อนอย่างไรก็ตามพันธมิตรแพ้คดีในศาลสูงเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2014ส่งผลให้พระศพยังคงอยู่ที่เลสเตอร์ต่อไปสุดท้ายพิธีฝังพระศพใหม่จัดขึ้นในมีนาคมปี 2015 การจับฉลากออนไลน์เพื่อชิงที่นั่งในพิธีมีผู้เข้าร่วมกว่า 13,500 คนพิธีการถูกถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์เป็นการแก้ไขความอายุติธรรมทางประวัติศาสตร์ที่กษัตริย์เคยถูกฝังอย่างไร้เกียรติการค้นพบนี้ส่งผลให้เศรษฐกิจของเลสเตอร์เติบโตขึ้นประมาณ 45 ล้านปอนด์การท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น 3%และมีการสร้างศูนย์บริการนักท่องเที่ยวริชาร์ดที่3รวมถึงการสร้างภาพยนตร์เรื่อง The Lost King ในปี 2022 6. ข้อค้นพบที่อาจเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ราชวงศ์ศาสตราจารย์ทูริกคิงนักพันธุศาสตร์ที่รับผิดชอบการวิเคราะห์ DNA ได้ศึกษาทั้ง DNA ไมโตคอนเดรียลและโครโมโซม Y ซึ่งถ่ายทอดจากบิดาสู่บุตรชายเท่านั้นผลการศึกษาพบว่าแม้ DNA ไมโตคอนเดรียลจะตรงกันระหว่างโครงกระดูกและญาติทางฝ่ายมารดาในปัจจุบัน
แต่โครโมโซม Y กลับไม่ตรงกันระหว่างริชาร์ดที่ 3 กับญาติทางฝ่ายบิดาที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี่บ่งชี้ว่ามีความไม่ต่อเนื่องในสายพันธุกรรมทางฝ่ายบิดาซึ่งอาจเกิดจากความสัมพันธ์นอกสมรสหรือการรับบุตรบุญธรรมที่ไม่ได้บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อย่างไรก็ตามต้องเน้นย้ำว่าในจำนวนลิงก์ 19 รายการในสายโซ่นี้มีเพียง 5 รายการเท่านั้นที่อาจส่งผลต่อการสืบราชสมบัติและไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่ามีความไม่ต่อเนื่องเกิดขึ้นตรงจุดใดการค้นพบพระศพของริชาร์ดที่ 3 ได้นำไปสู่คำถามใหม่ๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ราชวงศ์ที่อาจจะท้าทายความเข้าใจที่ได้รับการยอมรับมานานความรู้ที่ได้จากการค้นพบนี้ยังคงพัฒนาต่อไปและอาจนำไปสู่การศึกษาเพิ่มเติมที่จะเผยเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่ยังไม่ถูกเล่าอีกมากมาย